Last week, Joe Biden said democracy is on the ballot. And the truth is, our economic recovery is on the ballot. Law and order are on the ballot. รองประธานาธิบดีสหรัฐไมค์เพนซ์เน้นย้ำถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด -19 การรักษากฎระเบียบท่ามกลางความขัดแย้งทางสีผิวระลอกใหม่และโจมตีโจไบเดนคู่แข่งทางการเมืองในเวทีการประชุมใหญ่พรรคริพับลิกันที่ดำเนินมาเป็นวันที่ 3 เพนซ์ยังได้ตอบรับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 3 พฤศจิกายนที่เขาจะลงคู่กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยเลือกใช้ป้อมฟอร์ดแมคเฮนรีอนุสรณ์สถานในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์เป็นฉากหลังอดีตผู้ว่าการรัฐอินเดียนาได้กล่าวยกย่องผลงานที่ผ่านมาของโดนัลด์ทรัมป์เช่นการสร้างงานการอัดฉีดงบประมาณให้กระทรวงกลาโหมไปจนถึงการจัดตั้งกองบัญชาการอวกาศเขายกความดีความชอบให้ทรัมป์ในการจัดการการระบาดของโคโรนาไวรัสถึงแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลของทรัมป์จะถูกโจมตีว่าไม่สามารถควบคุมการระบาดของโควิด -19 ได้จนทำให้สหรัฐเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากที่สุดในโลกนอกจากนี้ยังทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยและมีผู้ตกงานหลายล้านคนถึงจะยอมรับหลายครั้งว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เพนซ์ก็พยายามสื่อว่าปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเป็นเพียงปัญหาชั่วคราวและทรัมป์จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นอีกครั้ง We will have law and order on the streets of this country for every American. รองประธานาธิบดีสหรัฐตอกย้ำภาพลักษณ์ของตนและทรัมป์ว่าเป็นผู้สนับสนุนการรักษากฎระเบียบและความเรียบร้อยในสังคมในขณะที่ความขัดแย้งทางสีผิวได้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งจากความโกรธแค้นที่นายเจคอบเบลกชายผิวดำถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสในรัฐวิสคอนซินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลทรัมป์ได้พยายามสื่อว่าการชุมนุมประท้วงความอายุติธรรมทางสีผิวหลังจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ระหว่างการจับกุมของตำรวจเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยถึงแม้ว่าผู้ประท้วงส่วนใหญ่จะชุมนุมอย่างสงบและสันติก็ตาม You won't be safe in Joe Biden's America. เพนซ์ยังโจมตีโจไบเดนตัวแทนพรรคเดโมแครตในการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและยังบอกว่านโยบายของโจไบเดนเป็นซ้ายจัดที่จะทำให้อเมริกาตกต่ำนอกจากนี้การประชุมใหญ่ของพรรคในวันที่ 3 ยังมีผู้กล่าวสุนทรพจน์สตรีหลายคนที่ออกมาช่วยทรัมป์หาเสียงโดยเฉพาะในกลุ่มฐานเสียงที่เป็นผู้หญิงเคลลี่แอนคอนเวย์ที่ปรึกษาของทรัมป์ชื่นชมผู้นำสหรัฐที่ส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงในแวดวงธุรกิจและการเมือง He confides in and consults us, respects our opinions, and insists that we are on equal footing with the men. ด้านเคลลี่แมคแกนานีโฆษกประจำทำเนียบขาวเล่าถึงช่วงเวลาที่เธอมีปัญหาสุขภาพที่ทำให้เธอได้รับกำลังใจจากทรัมป์ As I recovered, my phone rang again. It was President Trump calling to check on me. ก่อนจะจบงานในวันนี้ทรัมป์และสุภาพสตรีหมายเลข1เมลาเนียทรัมป์ได้ปรากฏตัวที่เวทีของไมค์เพนซ์ก่อนจะทักทายและถ่ายรูปกับแขกที่ได้รับเชิญมาในงานโดยในวันพรุ่งนี้ทรัมป์มีกำหนดที่จะกล่าวตอบรับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการเพื่อลงศึกเลือกตั้งจากในบริเวณทำเนียบขาวดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America กรุงวอชิงตัน